ว่ากันว่าเงินทองนั้นไม่มีชีวิตไม่มีปากไม่มีเสียงแต่เงินบางก้อนกลับร้องเรียกหาเจ้าของมันได้และมันจะร้องเรียกไปเรื่อยๆตราบจนกว่าจะได้กลับคืนณหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขาอันห่างไกลมีชายผู้หนึ่งนามว่าหยงเล่าเขายึดอาชีพค้าขายเลี้ยงชีพหาบเกลือผ้าและข้าวของเครื่องใช้เดินเท้าข้ามดอยไปเร่ขายตามหมู่บ้านไกลๆที่พ่อค้าน้อยรายนักจะยอมบุกบั่นไปถึงด้วยความมานะบากบั่นอย่างนั้นเองฐานะของหยงเล่ากับภรรยาจึงมั่งมีเป็นปึกแผ่นอยู่ด้วยกันสองผัวเมียในเรือนไม้หลังงามที่สุดของหมู่บ้านเที่ยวนี้ท่านไปหลายวันนักระวังเนื้อระวังตัวด้วยนะทางป่าทางเขามันเปลี่ยวเดินทางให้ปลอดภัยข้าเดินทางเส้นนี้มาจนหลับตาเดินได้แล้วเจ้าไม่ต้องห่วงหรอกอยู่เฝ้าเดินให้ดีเถอะขากลับข้าจะซื้อผ้าลายงามๆมาฝากสักผืน ไม่ต้องซื้ออะไรมาฝากหรอกขอแค่ตัวท่านกลับมาครบ32ข้าก็พอใจแล้วหากแต่ในหมู่บ้านเดียวกันนั่นเองยังมีชายอีกผู้หนึ่งนามว่าจงป๋อจงป๋อเป็นเพื่อนกับหยงเล่าแต่เยาว์วัยทว่านิสัยใจคอกลับต่างกันลิบลับเขาเกียจคร้านงานหนักไรนาก็ปล่อยรกร้างวันๆเอาแต่นอนรอให้บุญหล่นทับฐานะจึงยากจนข้นแขนต่างจากเพื่อนราวฟ้ากับดินจนเช้าวันหนึ่งเมื่อเห็นหยงเล่าหาบของกลับจากค้าขายได้เงินได้ทองติดมือกลับมาครั้งละมากมาความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นในหัวของจงป๋อหยงเล่าสหายข้ามีเรื่องจะขอพึ่งเจ้าสักอย่างนะ ว่ามาเถอะจงป๋อเพื่อนกันทั้งทีมีอะไรก็พูดมาตรง เจ้าก็รู้ข้ามันจนน่ะในเรือนถ้าไม่มีข้าวกินอยู่แล้วอะข้าเห็นเจ้าค้าขายได้เงินงามเลยอยากจะขอตามเจ้าไปด้วยสักคนน่ะจะให้ข้าหาบของแบกของหนักแค่ไหนข้าก็ยอมขอเพียงมีเศษเงินติดมือกลับมาบ้างเมียข้าจะได้ไม่ต้องอดมื้อกินมื้อ เห็นเพื่อนเก่าแก่มาอ้อนวอนถึงเรือนทั้งสีหน้าก็สู้ที่จริงดังว่าหยงเล่าก็อดสงสารไม่ได้ๆเอาเถอะเที่ยวหน้าเจ้าก็ไปกับข้าช่วยข้าหาบของข้าจะจ่ายค่าแรงให้ตามน้ำพักน้ำแรงขอแค่เจ้าขยันจริงก็พอ โอ้ยขอบใจเจ้ามากหยงเล่ามีเจ้าเป็นเพื่อนทั้งทีชีวิตข้าก็ยังพอมีหวังอยู่บ้างอะนะนับแต่นั้นมาจงป๋อจึงได้ติดตามหยงเล่าไปค้าขายตามหมู่บ้านในฐานะลูกหาบคู่ใจทั้งสองสหายหาบของขึ้นดอยลงห้วยรอนแรมค้าขายผ่านไปหลายต่อหลายหมู่บ้านครั้นกลับถึงเรือนหยงเล่าก็จ่ายค่าแรงให้ตามที่รับปากไว้นี่ค่าแรงของเจ้าเที่ยวนี้ขายดีข้าเลยแถมให้อีกหน่อยเป็นน้ำใจเอาไปให้เมียเจ้าซื้อข้าวซื้อเกลือนะ ขอบ
ใจ ค่าแรงลูกหาบนั้นน้อยนิด เมื่อเทียบกับกำไรก้อนงามของคนเป็นนาย จงป๋อไม่ปริปากว่าอะไรทว่าในใจ กลับขุ่นเคืองขึ้นทุกเที่ยว กระทั่งเที่ยวถัดมาหยงเล่าก็เอ่ยข้อเสนอใหม่ให้เพื่อน จงป๋อเที่ยวนี้เราไปด้วยกันเหมือนเดิม แต่ถึงทางแยกเมื่อไหร่เจ้าแยกไปขายอีกหมู่บ้านข้าไปอีกหมู่บ้าน ของใครของมันขายได้เท่าไหร่หักต้นทุนแล้วที่เหลือเป็นของเจ้าเต็มๆเจ้าจะได้มีเงินเป็นกอบเป็นกำของตัวเองเสียทีขายหมดแล้วค่อยกลับมาพบกันที่หมู่บ้านนัดเดิม เจ้าว่าจริงหรือ ตกลงข่าวด้วยอ่ะ แล้วทั้งสองก็แยกทางกันที่ตีนดอย ต่างคนต่างหาบของมุ่งหน้าไปคนละหมู่บ้าน เกลือมาแล้วจ้าเกลือจ้าเกลือ ผ้าดีๆของใช้ราคาถูกๆ รีบมาซื้อกันเร็วเข้าช้าหมดอดนะจ๊ะ โอ้วันนี้มีอะไรมาขายเนี่ย ไม่เอาละพ่อค้าปีนี้ฟินนะยังขายไม่ออกเลยเงินไม่มีติดเรือนหรอก เกลือหรือ ข้าเพิ่งซื้อตุนไว้เยอะแล้ว ไว้เที่ยวหน้าเถอะพ่อค้า เดินเร่ขายจนคอแหบคอแห้ง ของก็ยังเหลือค้างอยู่ค่อนหนึ่ง ครั้นถึงวันนัด จงป๋อจึงจำต้องหาบของที่เหลือ เดินคอตกกลับมายังหมู่บ้านนัดพบ ทั้งสองมาพบกันที่ริมทานตามนัด จึงตั้งวงพักหุงหาอาหารกินกันตรงนั้น เป็นไงบ้างเที่ยวนี้ ขายดีไหมเจ้า เฮ้ย อย่าถามเลย ของเหลือตั้งเยอะดูสิ เจอแต่คนบอกไม่มีเงินบ้าง ซื้อตุนไปแล้วบ้างอะเฮ้ย แล้วเจ้าล่ะเป็นยังไงบ้าง เขาข้าวหมดเกลี้ยงเลยหมู่บ้านที่ข้าเพิ่งไป เขาเพิ่งขายวัวขายหมูได้ เงินคล่องมือกันทั้งบ้านทั้งเมือง เอาเถอะ อย่าเพิ่งท้อกินข้าวกันก่อน เรื่องค้าขายไว้ค่อยว่ากัน พูดจบหยงเล่าก็ลุกขึ้นเดินเข้าพงหญ้าไปปลดทุกข์ตามประษา ทิ้งจงป๋อไว้กับกองสัมภาระ และถุงเงินของเพื่อน จงป๋อลังเลอยู่ครู่หนึ่ง เหลียวซ้ายแลขวา ก่อนจะยื่นมือหยิบถุงเงินนั้นขึ้นมาเปิดออกดู เงินของเพื่อนหนักอึ้งเต็ม2 มือ ส่วนของตนมีเพียงเบี้ยไม่กี่อัน นอนอยู่ก้นถุงอย่างน่าสมเพช ในหัวของเขาความคิดชั่วร้ายบางอย่าง ค่อยๆก่อตัวขึ้นเงียบๆ ครั้นหยงเล่ากลับมาถึง จงป๋อก็วางถุงเงินคืนที่เดิมทำทีเป็นปกติ ทั้งคู่กำลังจะลงมือกินข้าว ข้าไปล้างมือที่ลำธารก่อนนะ มือมันเหนียวเหนอะไปหมดเลยอะ ไปเถอะเดี๋ยวข้ารอ ทว่าที่ริมทานมือของจงป๋อหาได้กวักน้ำไม่ มันคว้า
าท่อนไม้เนื้อแข็งขึ้นมาแทนเขาย่างเท้ากลับมาชัดช้าทีละก้าวทีละก้าวตรงเข้าหาแผ่นหลังของเพื่อนที่ยังนั่งจัดสำรับอยู่อย่างไม่รู้อิโนอิเหน่จงป๋อเจ้าจะทำอะ เสียงไม้กระทบดังก้องริมทานครั้งแล้วครั้งเล่าจนกระทั่งทุกอย่างเงียบลงเหลือเพียงเสียงน้ำไหลกับเสียงหอบหายใจสั่นระริกของคนที่ยังยืนอยู่เมื่อได้สติความกลัวก็ถาโถมเข้าแทนที่จงป๋อรีบขุดหลุมข้างลำธารอย่างลุกลี้ลุกลนลากร่างเพื่อนลงไปในหลุมนั้นก่อนกลบดินเขายกหินก้อนใหญ่มาทับไว้ตรงหัวศพตามความเชื่อแต่โบราณที่ว่าหินจะกดทับดวงวิญญาณเอาไว้มิให้ผีลุกขึ้นมาตามหลอกหลอนเอาคืนได้ อย่าตามข้ามานะหยงเล่าอย่าตามข้ามาข้าขอโทษแต่เจ้าอย่าตามข้ามานะ จัดการฝังกลบเสร็จจงป๋อก็คว้าถุงเงินก้อนนั้นรีบเพ่นออกจากริมทานมุ่งหน้ากลับหมู่บ้านทันทีอ้าวท่านกลับมาแล้วหรือไหนว่าเที่ยวนี้จะไปกันหลายวันแล้วหยงเล่าล่ะไม่ได้กลับมาด้วยกันหรือเราแยกขายกันคนละทางนะข้าขายของหมดก่อนก็เลยกลับมาก่อนนี่เจ้าเอาไปเก็บซ่อนไว้ให้ดีหน่อยสิตายแล้วเงินทั้งนั้นเลยท่านไปเอามาจากไหนกันเยอะแยะขนาดนี้เงียบหน้าอย่าถามมากข้าขายของได้แค่นั้นเอาไปซ่อนให้มิดชิดอย่าให้ใครเห็นเด็ดขาดแล้วก็อย่าเอาไปพูดพร่ำให้ใครฟังทั้งนั้นเข้าใจไหมเข้าใจแล้วข้าจะเก็บไว้ให้มิดชิดเลยภรรยารับถุงเงินมากอดแนบอกในใจนั้นแปลกใจยิ่งนักผัวตนค้าขายมาก็หลายหนไม่เคยได้เงินก้อนโตเท่านี้สักครั้งทว่านางก็มีกล้าซักไซได้แต่เก็บงำความสงสัยนั่นไว้เงียบเวลาผ่านไปเกือบเดือนฝ่ายภรรยาของหยงเล่าเฝ้ารอผัวอยู่ที่เรือนวันแล้ววันเล่าก็ยังไม่เห็นแม้แต่เงาปกติค้าขายเที่ยวหนึ่งอย่างช้าก็ไม่เกินครึ่งเดือนต้องถึงเรือนแต่ครั้งนี้มันนานเกินไปแล้วนางทนรอต่อไปไม่ไหวจึงออกเดินไปยังเรือนของจงป๋อหมายจะถามคราวของผัวตนจงป๋อเจ้ากลับมาแล้วหรือแล้วผัวข้าล่ะหยงเล่าอยู่ที่ไหนยังไม่เห็นกลับมาด้วยกันหาหยงเล่ายังไม่ถึงเรือนอีกหรือก็เที่ยวนี้เราแยกกันไปขายคนละหมู่บ้านตกลงกันไว้ว่าใครขายหมดก่อนก็กลับมาก่อนนะข้าขายหมดก่อนก็เลยกลับมาหลายวันแล้วนึกว่าป่านนี้เขาถึงเรือนไปก่อนข้าเสียอีกตายจริงแล้วเขาจะไปอยู่เสียที่ไหนเจ้าแยกกับเขาตรงไหนบอกข้าทีข้าจะได้ไปตามหาแยกกันตรงทางแยกตีนดอยโน่นนะใจเย็นๆก่อนนะบางทีของอาจจะยังขายไม่หมดเลยแวะเร่อยู่หมู่บ้านไหนสักแห่งก็ได้อะอีกไม่กี่วันก็คงกลับมาเองล่ะ
ภรรยาหยงเล่ารีบกลับไปตามญาติพี่น้องวานชาวบ้านให้ช่วยกันออกตามหาผู้คนแยกย้ายกันเสาะหาไปตามเส้นทางค้าขายทุกสายทุกหมู่บ้านที่พอจะนึกออกหากแต่ไม่ว่าจะตามหากันสักกี่วันกี่หมู่บ้านก็ไร้วี่แววของหยงเล่าราวกับชายผู้นั้นถูกแผ่นดินกลืนหายไปทั้งเป็น ซึ่งมันก็ไม่ผิดไปจากนั้นนักเวลาล่วงเลยไปหลายปี เรื่องของหยงเล่ากลายเป็นเพียงเรื่องเล่าเก่าๆที่นานทีปีหนจะมีคนหยิบมาพูดถึงฝ่ายจงป๋อก็กินอยู่อย่างสุขสบายด้วยเงินก้อนนั้นเรื่อยมาราวกับไม่เคยมีสิ่งใดเกิดขึ้นจนกระทั่งคืนหนึ่งพายุฝนถล่มลงมาหนักหน่วงที่สุดในรอบหลายปีป่าทะลักลากลงจากดอยกว่าสูงกว่าหินคลืนคลั่นไปทั้งลำห้วยและแล้วหินที่กดทับบางสิ่งไว้เนิ่นนานหลายปีก็หลุดกระเด็นหายไปกับกระแสน้ำในคืนนั้นเองคืนเดียวกันนั้นเองที่เรือนของจงป๋อกลางดึกจงป๋อลุกออกไปถ่ายเบานอกเรือนครั้นเสร็จธุระก็เดินงัวเงียกลับมาเพราะว่าระหว่างทางนั้นเองสายตาของเขากลับไปสะดุดเข้ากับบางสิ่งเงาร่างของชายผู้หนึ่งยืนแช่นิ่งอยู่กลางสายฝนไม่ไหวติ่งไม่พูดจาข้ากลับมาแล้วข้าจะมาเอาของข้าคืนใบหน้าที่เน่าเปื่อยผุพังนั้นคือหยงเล่าหยงเล่าจงป๋อสะดุ้งตื่นทั้งตัวสั่นเหงื่อเย็นชุ่มโชกแผ่นหลังเป็นเพียงความฝันทว่าเสียงแหบพร่านั้นยังคงก้องอยู่ในหูไม่ยอมจางหายนับแต่คืนนั้นจงป๋อก็กินไม่ได้นอนไม่หลับตาลงเมื่อไหร่ก็เห็นแต่ใบหน้าเน่าเปื่อยนั้นลอยตามมาไม่กี่วันร่างกายก็ทรุดโทรมสู้ผอมจนล้มหมอนนอนเสื่อไปในที่สุดท่านเป็นอะไรไปกันแน่หน้าตาซีดเซียวลงทุกวันข้าวปลาก็ไม่ยอมกินมีเรื่องอะไรทุกข์ใจก็บอกข้าบ้างสิไม่มีอะไรหรอกข้าแค่เพลียนอนพักเดี๋ยวก็หายเจ้าอย่ามาวุ่นวายกับข้านักเลยภรรยาเสาะหาสมุนไพรมาต้มให้กินก็แล้วอาการก็มีแต่สุดกับสุดจนสุดท้ายนางจึงไปเชิญหมอผีประจำหมู่บ้านมาทำพิธีขับสิ่งชั่วร้ายถึงเรือนแปลกนักข้าทำพิธีมาก็มากต่อมากไม่เคยเจออะไรดื้อด้านเยี่ยงนี้ จากที่ข้าดูมันไม่ใช่ผีป่าผีเขาที่ไหนแต่เป็นวิญญาณที่ตามจองเวรจองกรรมเจ้าอยู่โดยเฉพาะเจ้าเคยไปก่อกรรมทำเข็นอะไรไว้กับผู้ใดหรือเปล่าหรือว่าเคยไปฆ่าใครทิ้งไว้ที่ไหน
ไม่ ไม่เคย ข้าจะไปฆ่าใครได้ ท่านหมออย่าพูดจาเหลวไหลนะข้าก็แค่ป่วยธรรมดาเอง นับวันการหลอกหลอนก็ยิ่งหนักข้อขึ้น จงป๋อเงินข้าอยู่ไหน เงินของข้า คืนมา อย่าไปให้พ้นไปให้พ้นนะเงินอะไรของเจ้านะข้าไม่รู้เรื่องหรอกข้าไม่รู้ ใคร ท่านตะโกนใส่ใครกัน ที่นี่ไม่เห็นมีใครสักคน ในสายตาของภรรยาที่ลานบ้านว่างเปล่า แต่ในสายตาของจงป๋อ ร่างเน่าเปื่อยนั้นยังอยู่ตรงนั้น จ้องมองขึ้นมาไม่วางตา อาการของจงป๋อสุดหนักลงทุกวัน ร่างสู้ผอมไร้เรี่ยวแรง จนแทบลุกยืนไม่ไหว กระทั่งวันหนึ่ง มีผู้เฒ่าในหมู่บ้านแวะมาเยี่ยมไข้แล้วแนะนำทางออกหนึ่งให้ ข้าเห็นคนป่วยหนักกินไม่ได้นอนไม่หลับแบบนี้มาหลายราย ลองสูบฟินดูสิเจ้า มันช่วยให้หายปวดหายเมื่อย หลับได้กินได้ ร่างกายจะได้ฟื้นแรงขึ้นบ้าง จงป๋อที่จมอยู่ในความทรมานมานาน ได้ยินดังนั้นก็เหมือนคนจมน้ำคว้าขอนไม้ได้ เขาให้เมียไปหาฟินมาให้ลองสูบและมันก็ได้ผลจริง อย่างน้อยก็กับร่างกาย ฤทธิ์ฟินกล่อมให้เขากินได้นอนหลับ เนื้อตัวเริ่มกลับมามีแรงขึ้นบ้างทว่าต่อให้ร่างกายจะฟื้น สิ่งที่ตามหลอกหลอนก็หาได้จางหายตามไปไม่ เจ้าต้องการอะไรจากข้าอีกอะข้าขอร้องล่ะ ไปเสียทีเถอะนะ ถึงจะถูกหลอกหลอนทรมานเพียงนี้ จงป๋อก็ไม่กล้าปริปากบอกความจริงแก่ผู้ใด เพราะกลัวว่าหากเรื่องแดงขึ้นมา ตนต้องถูกจับไปลงทัน และที่สำคัญต้องคืนเงินก้อนโตนั้นไปทั้งหมด เขาจึงได้แต่เก็บงำความลับ แล้วหันหน้าเข้าหากล่องฟิน หนักข้อขึ้นทุกวัน จากสูบเพื่อรักษากลายเป็นสูบเพราะขาดไม่ได้ เงินในถุงที่เคยอัดแน่นก็ร่อยหรอลงเรื่อยๆไหลออกไปแลกกับควันขาวครั้งละ10,000 ฝ่ายภรรยาที่เคยปรนนิบัติดูแลก็เริ่มเอื่อมระอากับผัวขี้ยาเต็มทน ท่านเอาเงินไปซื้อฝิ่นอีกแล้วใช่ไหม เงินตั้งก้อนโตขนาดนั้น ท่านพลานจะเหลือแค่นี้ แล้วต่อไปข้ากับท่านจะเอาอะไรกิน เงินของข้าหามาเอง จะเอาไปทำอะไรก็เรื่องของข้า เจ้าไม่ต้องมายุ่งนะ เรื่องของท่านหรือข้าอยู่กับท่านมา อดมื้อกินมื้อมาด้วยกัน พอมีเงินท่านก็เอาไปเผากับควันฝิ่นจนหมด แบบนี้จะให้ข้าทนไปถึงไหนกัน เจ้าพูดมากนัก ดีละในเมื่อเจ้าชอบยุ่งกับเงินข้านัก ข้าจะเอามันไปซ่อนเสีย ให้เจ้าหาไม่เจอ จะได้ไม่ต้องมาถกเถียงกันอีก คืนนั้นเอง ภรรยาจัดแจงหุงอาหารเย็นตามปกติ มากินข้าวเถอะ
ข้าทำแกงที่ท่านชอบไว้ให้ กินเสียตอนร้อน จงป๋อชะงักมองเมียอยู่วูบหนึ่ง แปลกใจที่จู่ๆนางก็กลับมาอ่อนหวาน แต่ความหิวก็ชนะความสงสัย เขาคว้าช้อนตักข้าวเข้าปากคำโต อ้าวแล้วเจ้าล่ะยายไม่กิน มัวนั่งมองข้าอยู่ได้อะ ๆ ข้ากินของข้าไปก่อนแล้ว ท่านกินเถอะ กินเยอะ จงป๋อไม่ได้เฉลียวใจสิ่งใดอีก ก้มหน้าก้มตากินต่อไปคำแล้วคำเล่า จนแล้วจนรอด อาการประหลาดก็เริ่มมาเยือน หัวของเขาเริ่มหนักอึ้งปวดตุบๆราวบางสิ่งบีบรัด ภาพตรงหน้าค่อยๆเบลอหมุนขวาง แล้วร่างของจงป๋อก็สุดหวบลงกับพื้นเรือน เจ้านี่มันตัวข้าเป็นอะไรไปนะเจ้าทำอะไร นั่นมันเงินของข้านะ เงินนี่มันก็ไม่ใช่ของท่านนี่ ยงเล่า เจ้าทำอะไรข้า เจ้าใส่อะไรลงไปในข้าวให้ข้ากิน บอกมาเจ้าใส่อะไรลงไปอะ ร่างนั้นไม่ตอบ เสียงที่ได้ยินเป็นเสียงของเมียหรือเสียงของเพื่อนที่ตายไปแล้ว จงป๋อแยกไม่ออกอีกต่อไป นี่คือฤทธิ์ยาที่กำลังกัดกินประสาท หรือคือหยงเหล้าที่ตามมาทวงถึงที่ ไม่มีผู้ใดให้คำตอบเขาได้อีกแล้ว คืนนั้นภรรยาของจงป๋อหอบเงินก้อนนั้นหนีหายไปจากหมู่บ้าน ไร้ผู้ใดรู้ว่านางมุ่งหน้าไปทางไหน และไร้ผู้ใดรู้ว่าในความมืดคืนนั้น มีสิ่งใดมองตามหลังนางไปบ้าง ส่วนจงป๋อนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นเรือนนั้นเอง ยาพิษในมื้อสุดท้ายค่อยๆพรากลมหายใจเข้าไปทีละน้อย ทีละน้อย หลายวันผ่านไป นี่ดูสิทำไมบ้านนั้นถึงเงียบจังเลยล่ะ ใครก็ได้เข้าไปดูสิ ชาวบ้านผิดสังเกตว่าเรือนหลังนั้นเงียบผิดปกติ จึงชวนกันเข้าไปดู สิ่งที่พบคือร่างของจงป๋อที่กลายเป็นศพขึ้นอืดอยู่กลางเรือนของตนเอง โธ่เอ้ย ตายคาเรือนมาตั้งหลายวันไม่มีใครรู้เลยหรือนี่ แล้วเมียมันล่ะ หายหัวไปอยู่เสียที่ไหน ชายผู้ฆ่าเพื่อนเพื่อชิงเงิน สุดท้ายก็จบชีวิตลงโดยน้ำมือของคนใกล้ตัวที่หมายชิงเงินก้อนเดียวกัน เขาตายอย่างโดดเดี่ยว เป็นศพที่ไร้คนเหลียวแล ไม่ต่างจากศพที่เขาเคยฝังกลบไว้ ริมลำธารแห่งนั้น เงินที่ได้มาด้วยเลือดไม่เคยให้ความสุขแก่ผู้ใด มันเพียงเปลี่ยนมือจากคนโลภคนหนึ่งไปสู่คนโลภอีกคนหนึ่ง และตราบใดที่มันยังไม่กลับคืนสู่เจ้าของ เสียงทวงถามนั้นก็ยังคงตามไป ไม่ว่าเงินก้อนนั้นจะไปอยู่ในมือผู้ใด